ตราบใดที่โคลอสเซียมยังอยู่โรมจะยังอยู่เมื่อโคลอสเซียมล่มสลายโรมจะล่มสลายและเมื่อโรมล่มสลายโลกก็จะสลายไปด้วยนี่คือคำทำนายจากศตวรรษที่8ของนักบุญบีดที่สะท้อนความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมแห่งนี้แต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่ของอิฐและหินเบื้องหลังภาพจำของสังเวียนการต่อสู้ที่นี่คือหัวใจของจักรวรรดิโรมันคลิปนี้จะพาทุกคนไปเจาะลึกผ่านชั้นหินและการเวลาด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่เผยความลับซึ่งถูกซ่อนเร้นเพื่อค้นหาคำตอบว่าเหตุใดสังเวียนแห่งความตายนี้จึงเป็นกระจกสะท้อนสังคมมนุษย์ที่ชัดเจนที่สุดในโคลอสเซียมเบื้องหลังสังเวียนมนุษย์แห่งโรมสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับหากเรามองย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นโคลอสเซียมหรือในชื่อเดิมว่าฟลาเวียนแอมฟิเธียเตอร์ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นเพียงเพราะความรักในศิลปะแต่มันคืออาวุธทางการเมืองที่ทรงพลังที่สุดในยุคสมัยนั้นจักรพรรดิเวสปาเซียนก้าวขึ้นสู่อำนาจในช่วงที่เศรษฐกิจของโรมกำลังอยู่ในช่วงขาลงพระองค์ถึงขนาดต้องเก็บภาษีจากการใช้ห้องน้ำสาธารณะจนเกิดเป็นวาทะอมตะที่ว่าเงินมันไม่มีกลิ่นเพื่อหาทุนมาสร้างโปรเจกต์ยักษ์นี้เป้าหมายของพระองค์นั้นชัดเจนคือการลบภาพจำของจักรพรรดิองค์กรและซื้อใจประชาชนด้วยนโยบายที่เรียกว่าขนมปังและละครสัตว์หัวใจหลักของนโยบายนี้คือหากทำให้ประชาชนท้องอิ่มและมีความบันเทิงให้ดูพวกเขาก็จะไม่ลุกขึ้นมาก่อการปฏิวัตินี่คือจิตวิทยาการปกครองที่แยบยลการเปิดสนามในสมัยจักรพรรดิทิตัสจึงเป็นมหกรรมที่ยาวนานต่อเนื่องกว่า100วันเปรียบเสมือนการจัดเทศกาลดนตรีระดับโลกที่ไม่มีวันเลิกราเพื่อสะกดคนดูให้อยู่หมัดท่ามกลางการสังหารสัตว์ป่านับพันและนักสู้จำนวนมหาศาลเพื่อตอกย้ำว่าโรมนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดความน่าทึ่งของโคลอสเซียมไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องการเมืองแต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีการก่อสร้างที่ล้ำสมัยจนวิศวกรยุคปัจจุบันยังต้องตกตะลึงชาวโรมันมีความเป็นแพรกเมติกหรือการมองโลกตามความเป็นจริงสูงมากพวกเขาเลือกใช้หินทราเวอร์ทีนซึ่งเป็นหินที่มีรูพรุนแต่ไม่อมน้ำทำให้ทนทานต่อทุกสภาพอากาศผสานกับนวัตกรรมคอนกรีตโรมันที่มีส่วนผสมของเท่าภูเขาไฟและน้ำทะเลสูตรลับนี้ทำให้คอนกรีตยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปแม้จะอยู่ใต้น้ำก็ตามแต่ความชาญฉลาดที่แท้จริงอยู่ที่การบริหารจัดการเพื่อให้งานเสร็จทันเวลาพวกเขาแบ่งงานให้บริษัทรับเหมา4เจ้าเข้ามาทำงานพร้อมกันใน4โซนร่องรอยของรอยต่อของการทำงานที่ไม่ประสานกันลงตัวมากนักยังคงปรากฏให้เห็นในปัจจุบันและที่น่าสนใจคือพวกเขาทุ่มงบประมาณไปกับเปลือกนอกที่ผู้คนมองเห็นส่วนโครงสร้างภายในใช้วัสดุที่แม้จะหยาบกว่าแต่ก็ทนทานแข็งแรงคล้ายกับการสร้างฉากละครที่เน้นความสวยงามอลังการเฉพาะด้านหน้าขณะที่ด้านหลังคือโครงสร้างที่แข็งแรงและใช้งานได้จริงในโครงการบูรณะครั้งประวัติศาสตร์ล่าสุดผู้เชี่ยวชาญต้องเผชิญกับโจทย์ยากคือการทำความสะอาดคราบดำฝังลึกที่เกาะแน่นมากว่า 2,000 ปีโดยที่ไม่ทำลายผิวหน้าของหินเปรียบเสมือนการพยายามล้างหน้าโดยไม่ให้ริ้วรอยแห่งประสบการณ์หายไปทีมงานเลือกใช้นวัตกรรมเครื่องพ่นละอองน้ำที่พ่นละอองฝอยละเอียดคล้ายสเปรย์น้ำแร่พ่นใส่หินนานหลายชั่วโมงเพื่อให้คราบสกปรกหลุดร่อนออกมาอย่างนุ่มนวลเพื่อรักษาคราบแห่งการเวลาเอาไว้และกระบวนการที่ละเอียดอ่อนนี้นำไปสู่การค้นพบที่เปลี่ยนความเข้าใจของเราไปตลอดกาลนั่นคือร่องรอยของตัวเลขสีแดงรูบริกที่มีการใช้สีแดงทาลงไปในร่องของตัวเลขที่แกะสลักหินอยู่เหนือซุ้มประตูทางเข้าเป็นระบบนำทางเข้าสู่สนามโดยโคลอสเซียมมีซุ้มประตูทางเข้าถึง80แห่งผู้เข้าชมชาวโรมันแม้ว่าจะเข้าชมฟรีแต่ว่าทุกคนจะต้องมีตั๋วที่มีหมายเลขระบุไว้เพื่อให้เดินเข้าผ่านประตูที่มีหมายเลขตรงกับในตั๋วของตนเอง
สิ่งนี้ยืนยันว่าระบบการจัดการฝูงชนของโรมันนั้นทันสมัยไม่ต่างจากสนามฟุตบอลในปัจจุบันผู้ชมกว่า 50,000 ถึง 80,000 คนสามารถเข้าสู่สนามได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีผ่านตั๋วที่มีการระบุเลขประตูไว้อย่างชัดเจนแต่ภายใต้ระบบที่เป็นระเบียบนี้คือความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนที่นั่งในสนามถูกจัดสรรตามสถานะทางสังคมแม้ทุกคนจะมารวมตัวเชียร์ฮีโร่คนเดียวกันแต่เมื่อจบการแข่งขันประตูก็จะแยกผู้ชนะออกจากผู้แพ้คนรวยออกจากคนจนให้กลับไปสู่โลกแห่งความจริงที่ถูกแบ่งแยกเช่นเดิมหัวใจของโคลอสเซียมคือเหล่านักสู้หรือกลาดิเอเตอร์ชีวิตของพวกเขาคือความย้อนแย้งที่ขมขื่นที่สุดในสังเวียนพวกเขาคือฮีโร่ที่ได้รับเสียงเชียร์กึกก้องไม่ต่างจากร็อกสตาร์แต่เมื่อก้าวพ้นสนามพวกเขาคือทาสเป็นสมบัติที่มีชีวิตเบื้องหลังการต่อสู้คือธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีลานิสตาหรือผู้จัดการนักสู้ทำหน้าที่เหมือนแมวมองและโค้ชในวงการกีฬาปัจจุบันพวกเขาลงทุนคัดเลือกคนจากรูปร่างเลี้ยงดูด้วยอาหารคุณภาพและฝึกฝนทักษะเฉพาะทางเพราะนักสู้1คนคือสินทรัพย์ราคาแพงการตายพร่ำเพรื่อจึงไม่ใช่เรื่องที่ผู้ลงทุนต้องการแต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้คือความบันเทิงในช่วงพักเที่ยงขณะที่ผู้ชมรอคู่เอกจะมีการแสดงขั้นเวลาที่โหดร้ายและแปลกประหลาดนั่นคือการต่อสู้ของกลาดิเอเตอร์หญิงและคนแคระสะท้อนให้เห็นว่าความกระหายด้านความบันเทิงของชาวโรมันนั้นไม่มีขีดจำกัดและเสน่ห์ของความตายนี้ดึงดูดใจแม้กระทั่งสตรีชั้นสูงถึงขั้นมีหลักฐานโครงกระดูกสตรีผู้มั่งคั่งถูกพบปะปนอยู่กับเหล่านักสู้ในค่ายฝึกที่เมืองปอมเปอีซึ่งยืนยันถึงแรงปรารถนาที่จะข้ามเส้นแบ่งทางสังคมหากพื้นทรายคือเวทีละครพื้นที่ใต้ดินที่เรียกว่าเขาวงกตใต้ดินก็คือห้องเครื่องจักรกลที่นี่คือโลกที่มืดมิดอับชื้นเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและสิ่งปฏิกูลแต่กลับเป็นหัวใจสำคัญของเทคนิคพิเศษมันคือเครื่องจักรสร้างภาพของจักรพรรดิวิศวกรโรมันติดตั้งระบบลิฟต์รอกและประตูกลจำนวนมากเพื่อยกกรงสัตว์ร้ายหรือฉากละครให้โผล่ขึ้นสู่พื้นทรายเบื้องบนสร้างความตื่นตะลึงให้แก่ผู้ชมราวกับเสกเวทมนต์ที่นี่นักสู้ทุกคนจะต้องรอคอยอยู่ในความมืดฟังเสียงคำรามของสัตว์ร้ายและเสียงโห่ร้องของฝูงชนเบื้องบนก่อนที่ลิฟต์จะกระชากพวกเขาสู่แสงสว่างเพื่อเผชิญหน้ากับความเป็นหรือความตายปัจจุบันศัตรูของโคลอสเซียมไม่ใช่กองทัพฆ่าศึกอีกต่อไปแต่คือวิกฤตเศรษฐกิจรัฐบาลอิตาลีซึ่งแบกรับมรดกโลกจำนวนมหาศาลไม่สามารถดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้ได้เพียงลำพังจึงเกิดปรากฏการณ์ที่ท้าทายความคิดเมื่อดิเอโกเดลาวันเลเจ้าของแบรนด์รองเท้าหรูทอสก้าวเข้ามาบริจาคเงิน25 ล้านยูโรเพื่อการบูรณะการกระทำนี้จุดประเด็นถกเถียงเรื่องของความเป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างทางประวัติศาสตร์นักวิจารณ์ตั้งคำถามว่านี่คือการกุศลหรือการตลาดแบบใหม่ที่ใช้มรดกโลกอยู่เบื้องหลังในขณะเดียวกันเมืองเวโรนาเลือกใช้วิธีที่ต่างออกไปอารีนาแห่งเวโรนายังคงถูกใช้งานจริงในการจัดแสดงโอเปร่าสร้างรายได้มหาศาลโมเดลเหล่านี้ทำให้เราต้องคบคิดว่าการอนุรักษ์ที่ดีที่สุดคือการเก็บมันไว้ในตู้กระจกหรือการทำให้มันกลับมามีลมหายใจอีกครั้งการบูรณะโคลอสเซียมในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การซ่อมแซมก้อนหินที่แตกร้าวแต่เป็นการต่อลมหายใจให้กับความทรงจำของมนุษยชาติเรื่องราวของโคลอสเซียมกำลังบอกครับว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องที่จบลงไปแล้วแต่เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องไหลเวียนและเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยตราบใดที่โคลอสเซียมยังคงตั้งตระหง่านมันจะยังคงทำหน้าที่เล่าเรื่องราวความโหดร้ายความงดงามและความทะเยอทะยานของมนุษย์สืบต่อไป